วัสดีวันนี้ลองกล้องใหม่ตัวเล็กแต่ว่ายังใช้ไม่ค่อยเป็นวันนี้ลมพัดแรงมากแต่ลมเย็นใบไม้ปลิวกลัวต้นไม้ล้มนั่งหลังบ้านสบายมีนกให้ดูด้วยพาไปดูนะแต่ว่ามันจะบินหนีหรือเปล่าก็ไม่รู้สงสัยจะบินหนีนั่งอยู่ได้ยินเสียงนกร้องตลอดเลยรังเนี้ยมีนกอยู่ด้วยล่ะเคยเห็นนกบินเข้าบินออกไงได้ยินไหมจิ๊บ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 นั่นไงนกลมแรงมากแดดร้อนอากาศเย็นสบายลมพัดทีกลัวต้นไม้ล้มนั่งถ่ายหยดน้ำหัดถ่ายหยดน้ำถ่ายรูป